สวัสดีค่ะทุกท่านพราวพันธ์พิดิชั่นชาแนลจะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาพฤษภนะคะหากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิดคือท่านเกิดระหว่าง15พฤษภาคมถึง14มิถุนายนก็สามารถดูได้นะคะการทำนายจะมีผลในวันที่15ธันวาคมปีพศ2568ถึงวันที่15มกราคมปีพศ2569ค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคนลัคนาพฤษภนะคะที่ผ่านมานะคะพบเจอปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่แล้วก็พบเจอปัญหาอุปสรรคอีกนะคะคนลัคนาพฤษภเป็นลัคนาหนึ่งนะที่พบเจอปัญหาอุปสรรคมากมายหลากหลายนะแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็พบเจอปัญหาอุปสรรคสลับกันไปนะ จะไม่มีความสุขที่ถาวรจนกว่าจะอายุมากขึ้นนะคะคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูมีความอดทนนะคะมีความรักที่มั่นคงนะรักอะไรก็จะรักอย่างนั้นนะคะบางครั้งก็เหมือนเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะนอกจากว่ามีคนทำให้คุณรู้สึกนะคะวุ่นวายใจหงุดหงิดใจลำคาญใจคุณถึงจะหยุดนะการชอบหรือการรักบางสิ่งบางอย่างนะคะเช่นการทำงานนะคะบางท่านก็รักที่จะทำงานเมื่อคุณมีความสุขคุณไม่ได้มองถึงเรื่องเงินเดือนคุณทำอย่างมีความสุขพบเจอเจ้านายที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีบรรยากาศที่ดีนะคะแต่เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างมารบกวนจิตใจคุณจะหยุดนะแล้วก็เปลี่ยนไปทำงานนะคะหรือเปลี่ยนสายอาชีพนะคะเพื่อเริ่มนะคะที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคนลัคนาพฤษภนะคะไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่จะใช้ความอดทนและอดกลั้นนะจะต่างกันคือความอดทนนั่นหมายความว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนเจอปัญหาคุณจะอดทนแต่การอดกลั้นของคุณนั่นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำเพื่อครอบครัวคุณต้องยอมลดศักดิ์ศรีนะคะกล้ำกลืนนะบางสิ่งบางอย่างที่เราทำทั้งที่เราอาจจะไม่ได้มีใจรักนะคะแต่คุณจะไม่ยอมทนเห็นคนในครอบครัวนะคะลำบากนะคะคุณจะยอมลดศักดิ์ศรีทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุขนะคะนี่คือข้อดีของคนลัคนาพฤษภนะคะการที่คุณตั้งใจทำอะไรถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะในระยะเริ่มต้นคุณจะพยายามทำมันนะคะจนกว่าจะพบความสำเร็จหรือพบทางออกนะคะคุณเริ่มกลับมาเข้าใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าการที่คุณลงมือทำอะไรนะคะที่คุณอดทนนะคะโดยที่คุณไม่ได้มีใจรักมันจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณทำอะไรที่คุณทำแล้วคุณรักคุณมีความสุขมันจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการทำธุรกิจนะคะคนลัคนาพฤษภนะคะชอบในสิ่งที่สวยงามนะคะอาจจะลงทุนทำอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงก็ได้ของสวยงามเครื่องประดับก็ได้นะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีหรือธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเนื่องจากตอนนี้คุณเริ่มมารักตัวเองเราจะเห็นคนลัคนาพฤษภหลายๆท่านมีการออกกำลังกายรักตัวเองเริ่มดูแลตัวเองนะคะแล้วคุณก็เห็นผลลัพธ์นะ เพราะในช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะทำอะไรได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการทำธุรกิจนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหมายถึงในสิ่งที่มันอยู่รอบตัวคุณนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแต่คุณไม่ได้ใส่ใจนะคะเหมือนว่าคุณปล่อยวางนะคะคนลัคนาพฤษภจะมีช่วงจังหวะหนึ่งนะที่วุ่นวายนะมีเรื่องอะไรมากระทบคุณก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมแต่ณตอนนี้เหมือนว่าคุณปล่อยวางอะไรจะเกิดก็เกิดคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าการที่เราไปมัวแต่คิดถึงเรื่องคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นโดยลืมนึกถึงตัวคุณเองหรือธุรกิจของคุณหรืองานของคุณมันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ตามมาคือปัญหามันมากมาย ตอนนี้คุณเริ่มปล่อยวาง คุณรักตัวเอง คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองเท่านั้น
โอกาสที่มันจะเห็นผลหรือประสบความสำเร็จมันมีนะคะเมื่อคุณเอาเวลาที่ไปช่วยเหลือคนอื่นกลับมาลงทุนหรือทำอะไรเกี่ยวกับตัวเราโอกาสที่คนอื่นจะเห็นความสามารถหรือตัวเราได้แสดงความสามารถให้คนอื่นเห็นแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างหรือทำให้งานมันเสร็จอย่างเรียบร้อยหรือลุล่วงไปได้ด้วยดีมันทำให้ทุกคนหรือคนรอบข้างเจ้านายผู้ใหญ่ได้เห็นศักยภาพของเราให้การสนับสนุนของกับเรานะคะเมื่อก่อนที่ผ่านมาคนลัคนาพฤษภเป็นลัคนาหนึ่งที่มีคนไม่ชอบขี้หน้านะอาจจะติดท็อปทรีเลยก็ได้นะคือหมั่นไส้ไม่ว่าทำอะไรนะคะก็เหมือนมีแสงในตัวเองนะคะทั้งที่คุณก็อยู่ของคุณเฉยๆนะแต่ความมีเสน่ห์ความอดทนความสามารถมันออกมาเหมือนให้คนอื่นเห็นว่าตัวเรามีดีนะคะก็อาจจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาแทงข้างหลังเรานะคะณตอนนี้ทุกคนเข้าใจในความสามารถของคุณว่าคุณไม่ได้ต้องการโอ้อวดคุณเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่เป็นตัวของตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูใจดีนะคะแบ่งปันชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบอาสานะไม่ได้หมายความว่าเพื่อการหิวแสงนะการอาสาของคุณคือเป็นความจริงใจนะคะหรือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็คือมาจากจิตใจที่ดีงามของคุณนะคะคนลัคนาพฤษภในช่วงนี้โอกาสที่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่มีความสำคัญกับองค์กรนะมีสูงแต่ไม่ได้มาอย่างง่ายๆนะการที่เราจะต้องรับผิดชอบงานเราจะต้องเหนื่อยนะเหนื่อยมากมายเพราะเราจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความสามารถนะคะหรือมีสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเราอีกมากมายไม่ได้หมายความว่าเมื่อเขามอบหมายงานให้เราก็ทำอย่างขอไปทีนะ มันเป็นโอกาสที่ดี คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่รักนะคะที่จะได้รับโอกาสที่ดี และเมื่อคุณได้รับโอกาสที่ดี คุณจะทำมันอย่างเต็มที่ ดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่คุณจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณควรหรือสมควรที่จะได้รับโอกาสนั้นทำมันอย่างเต็มที่ และในช่วงปลายเดือนธันวาคมโอกาสดีๆมันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น หรือแม้กระทั่งมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเพื่อความสำเร็จในปี 2569 มันเหมือนว่าคุณมีชีวิตใหม่มีความหวังใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บที่ผ่านมานะคะถ้าบางท่านก็บอกว่าคุณมีเงินเก็บมากมายแต่หมายความว่าสถิตินะคนลัคนาพฤษภหมดเงินกับครอบครัวหมดเงินกับคนรอบข้างแต่การที่คุณหมดไปมันจะมีสิ่งที่ดีกลับมานะคะเหมือนเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งแต่แล้วมันก็หมดไปแล้วก็กลับมามันเหมือนว่าเป็นวงเวียนนะที่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะแต่มันมีความสบายใจมีความสุขใจแต่ในปี 2569 คุณจะเริ่มนะคะมีเงินเก็บมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความหวังใหม่มีชีวิตที่ดีนะคะหรือมีสิ่งที่คุณต้องการและคุณได้ครอบครองดังนั้นถึงบอกว่าเมื่อเรามีโอกาสได้ทำบางสิ่งบางอย่างขอให้ทำอย่างเต็มที่โอกาสที่ดีนะคะความสำเร็จนะคะที่มั่นคงและถาวรก็จะเกิดขึ้นแต่ตามหลักสถิติ คนลัคนาพฤษภจะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยจะสบายใจเมื่อมีอายุมากขึ้นแต่ถ้าคุณอายุยังน้อยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่อาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้กับบททดสอบของชีวิตคุณจะไม่ได้อะไรมาอย่างง่ายดายจนกว่าคุณจะผ่านบททดสอบซึ่งมันจะมีหลายบทมากนะในชีวิตของคุณนะคะคุณอาจจะเจอคนที่ไม่ดีนะคะเจอมิจฉาชีพนะคะเจอความล้มเหลวก็ได้เจอความพ่ายแพ้แต่สิ่งหนึ่งที่คนลัคนาพฤษภมีคือความที่คุณไม่ย่อท้อเมื่อคุณแพ้เมื่อคุณหมดความหวังนะคุณก็จะสร้างมันขึ้นมาใหม่แล้วดีกว่าเดิมนี่คือข้อดีของคนลัคนาพฤษภนะคะในช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรขอให้คุณคิดเลยว่าสิ่งที่คุณทำต้องเกิดจากความสามารถจากความรักเกิดจากความสุขที่คุณได้ทำแต่ถ้าคุณเริ่มลงมือทำแล้วคุณไม่มีความสุขคุณมีความกดดันขอให้หยุด
นะคะนี่คือคำแนะนำแต่ถ้าตัวคุณบอกว่าคุณสามารถทำมันไปได้และมันจะประสบความสำเร็จถ้าคุณเชื่อมั่นอย่างนั้นคุณก็ทำไปแต่ไม่อยากให้คุณได้ฝืนนะคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เชื่อมั่นในตัวเองว่าถ้าทำได้คุณก็ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็สำเร็จได้นะแต่จะต้องไม่อยู่ภายใต้ความกดดันหรือไม่อยู่ภายใต้ความคาดหวังของใครคุณจะไม่ชอบให้ใครมาคาดหวังในตัวคุณคุณอยากจะขี้เกียจคุณอยากจะสบายคุณอยากจะทำงานหนักคุณอยากจะอดทนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะแต่คุณจะเหนื่อยมากนะ แต่คุณสามารถเอาชนะทุกปัญหาทุกอุปสรรคได้นะขอให้อดทนนิดนึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องการเงินไม่ได้น่าห่วงเพราะมันมีการเงินที่ดีเข้ามาแต่อย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้มีเงินเก็บนะคุณอาจจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก็ได้ได้เงินจำนวนมากเข้ามาแล้วก็ออกไปทันทีเป็นรายจ่ายเพื่อครอบครัวหรือการที่เราซื้อบางสิ่งบางอย่างที่มีมูลค่ามาก บางท่านก็อาจจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้ซื้อเงินสดอาจจะต้องผ่อนนะแต่มันเป็นความสุขใจอย่างที่บอกว่าถ้าคุณทำอะไรแล้วมีความสุขใจขอให้ทำไปนะครับมีบางท่านก็อาจจะได้รับหนี้นะคะที่มีคนหยิบยืมเราไปแล้วได้คืนมาบางส่วนหรือได้รับของขวัญของฝากของถูกใจนะคะตอนนี้นะคะคนลัคนาพฤษภทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนว่า บางอย่างที่มันประสบความสำเร็จเล็กน้อยแต่คุณมีความภูมิใจมากมายเหมือนมหาศาลเพราะคุณภูมิใจในตัวเองคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำบางอย่างผิดพลาดหรือล้มเหลวในสายตาคนอื่นแต่คุณมีความภูมิใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำคุณไม่ได้เสียใจหรือไม่ได้เสียเวลานะคะมันเป็นบทเรียนที่ดีมันเป็นการศึกษาชีวิตนะคะหรือ การที่เราทำอะไรแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดไว้เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณเสียใจนะหรือขาดกำลังใจเลยคุณกลับคิดว่าคุณจะย้อนกลับมาทำอีกมีหลายๆท่านนะได้ทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วคุณกลับไปทำใหม่เหมือนว่าคุณรู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณได้กลับไปแก้ไขนะคะคุณไม่ได้ละทิ้งนะ ต้องบอกก่อนว่าคนลัคนาพฤษภไม่ว่าทำอะไรแล้วก็แล้วแต่แล้วหยุดทำไม่ได้หมายความว่าคุณเลิกล้มนะคนลัคนาพฤษภจะไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีการเลิกล้มความตั้งใจบางสิ่งบางอย่างนะคุณแค่พักไว้ก่อนแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่แล้วทำมันอย่างดีทำมันอย่างสุดความสามารถแล้วก็ประสบความสำเร็จมีบางท่านก็อาจจะเปิดร้านเกี่ยวกับของสวยงามนะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีลูกค้ามากมายแต่ตอนที่คุณเริ่มเห็นข้อบกพร่องที่เราเคยทำอยู่แล้วกลับไปทำใหม่นะไปรื้อฟื้นแล้วก็ประสบความสำเร็จ หรือบางท่านก็อาจจะเปิดร้านอาหารนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วคุณก็กลับไปทำใหม่นะมันเหมือนว่ามีการเริ่มนะคะหรือกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่างมีบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องเพื่อนก็ได้เรื่องเจ้านายเรื่องงานที่เราเคยทำมาก่อนแล้วมีปัญหาหรือมาความไม่เข้าใจกันก็ได้กลับไปปรับความเข้าใจกันหรือพูดคุยคนลัคนาพฤษภไม่ค่อยมีศัตรูที่ถาวรนะ คุณเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายนะคนลัคนาพฤษภต่อให้โกรธใครอาฆาตใครนะคะก็เหมือนเป็นแค่ช่วงเสี้ยววินาทีเดียวนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณก็เข้าใจแล้วคุณปล่อยวางมองเขาว่าคือเพื่อนร่วมโลกนะไม่ได้โกรธถึงขั้นเป็นศัตรูหรืออาฆาตนะคะมันเหมือนว่าเป็นช่วงอารมณ์ของเรานะบางทีก็ขึ้นสูงบางทีก็ลงสุดๆบางทีก็ใจเย็นบางทีก็อารมณ์ร้อนปรับไม่ได้นะ ในช่วงแรกนะแต่หลังจากนั้นถ้าเราได้มีโอกาสนะที่จะนั่งคิดนะคะคุณก็จะให้อภัยทุกคนแล้วก็มีหลายๆท่านนะที่อาจจะมีคนแทงข้างหลังเราใส่ร้ายเราแล้วก็กลับมาขอความช่วยเหลือจากเราแล้วคุณก็ให้การช่วยเหลือหรือให้อภัยเขานะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่บางครั้งปัญหาที่มันเคยเกิดกับชีวิตของคนลัคนาพฤษภแล้วมันก็กลับมาเกิดอีกนะ บางทีคุณก็อาจจะต้องแยกแยะนิดนึงนะว่าใครที่คุณควรจะคบหรือใครที่คุณควรจะห่างหรือหลีกหนีนะหรือว่าไม่อยากที่จะไปข้องเกี่ยวอีกครั้งนะเนื่องจากคนลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นคนจิตใจดีนะช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากหลายครั้งนะ
ขอให้คิดนิดนึงนะว่าบางครั้งคุณไม่ได้มีมิตรแท้นะคนลัคนาพฤษภมีเพื่อนได้มีมิตรได้แต่ไม่ใช่มิตรแท้นะบางคนก็เข้ามาหาผลประโยชน์นะคะหรือแม้กระทั่งความรักถ้าคุณมีความรักที่เลิกลากันไปนะคะแต่ไม่ได้โกรธกันนะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันก็อาจจะกลับมาคุยกันนะคะหรือกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะหรือคนที่มีคนที่พูดคุยอยู่แล้วนะอาจจะไม่ได้มีความชัดเจนในอดีตตอนนี้ก็อาจจะเริ่มเปิดอกคุยกันปรับความเข้าใจหรือให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งคนลัคนาพฤษภนะคะในช่วงนี้เหมือนว่าคุณตั้งใจในเรื่องการงานมากกว่าในขณะที่ทุกคนรอบข้างนะคะบางคนก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างล้มเหลวนะคะการงานบางคนก็อาจจะตกงานบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินแต่คนลัคนาพฤษภเหมือนดีขึ้นนะคุณจะสวนกระแสนะคะในขณะที่คนหลายๆคนนะที่อาจจะพบเจอปัญหานะคุณก็จะดีขึ้นแต่ถ้าบางครั้งที่พวกเขาดีขึ้นนะคุณก็อาจจะพบเจอปัญหาคุณจะไม่ค่อยเหมือนลัคนาอื่นหรือคนอื่นนะ บางทีคุณก็อาจจะไปอิงตามกระแสไม่ได้นะคุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะคุณไม่สามารถตามใครได้คุณไม่สามารถที่จะเห็นคนอื่นว่าเขาสนใจที่จะเรียนอะไรคุณก็เรียนตามเขาไม่ใช่คุณจะต้องแตกต่างจากคนอื่นคุณถึงจะประสบความสำเร็จคุณจะเป็นตัวของตัวเองนะคะต่อให้คุณบอกว่าคุณอยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเหมือนคนอื่นคุณก็ทำไม่ได้นะ ถ้าวันใดที่คุณคิดว่าคุณตั้งใจนะคะหรือมีความฝันอะไรที่คุณอยากจะลงมือทำคุณทำเลยนะคะแล้วคุณก็ถามกับตัวคุณเองว่าคุณทำแล้วคุณทำเต็มที่หรือยังนะคะหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งอย่างที่คุณตั้งใจหรือยังคุณไม่ต้องไปคาดหวัง100%คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่คาดหวังอะไรแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังมันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วมันเป็นผลสำเร็จนะคะที่สร้างความภูมิใจให้กับตัวคุณ คุณเป็นลัคนาหนึ่งนะที่คนรอบข้างไม่ได้ให้กำลังใจคุณแต่ตัวคุณเองก็คือกำลังใจที่ดีนะอย่างน้อยก็ขอนับถือคนลัคนาพฤษภนะว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีอะไรที่มากมายนะแตกต่างจากลัคนาอื่นนะเป็นตัวของตัวเองนะคะมีความดีมีความซื่อสัตย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองนะหรือทำอะไรก็แล้วแต่บางทีก็เหมือนมีสัมผัสที่หก มีจิตวิทยานะไม่ว่าจะทำอะไรหรือมองใครนะคุณมองสามารถมองทะลุปลุโปร่งได้เลยนะหรือว่าอาจจะเป็นแกล้งทำเป็นไม่รู้นะคุณเป็นคนฉลาดนะทั้งด้านความคิดด้านอารมณ์นะเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างรวมเป็นลัคนาพฤษภนะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณนะคิดอย่างหนึ่งว่าบางทีการที่เรานะคะฉลาดหรือ รู้นะคะหรือเก่งกว่าคนที่เป็นเจ้านายผู้ใหญ่หรือคนที่ทำงานมาก่อนเรานะคะถ้าเราเผลอแสดงความสามารถบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะอยู่ยากนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณแกล้งโง่นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนก็อาจจะไม่ชอบคุณในขณะที่คุณมีความพร้อมนะ แต่ณตอนนี้นะไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นตัวของตัวเองนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็เอาชนะทุกปัญหาได้ความรักก็เช่นกันอย่างที่บอกคุณไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้มองไปด้านความรักคุณตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการงานกับการหารายได้โอกาสดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีคนรักนะคะที่มีความไม่เข้าใจกันมาก่อนก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันหรือ บางท่านที่เป็นคนโสดก็โอกาสพบรักจากการเดินทางก็ได้จากการอบรมจากการศึกษานะคะหรืออาจจะต้องไปติดต่อประสานงานแล้วก็มีความเข้าใจกันนะคะคนลัคนาพฤษภไม่ได้มองคนที่หน้าตานะเราจะเห็นคนลัคนาพฤษภจะชอบคนที่เก่งกว่าเราหรือเข้าใจเรานะคะหรือเป็นผู้นำได้นะคะหรือเป็นเพื่อนคู่คิดนะอันนี้ก็โอกาสที่จะสร้างสัมพันธ์มีนะ แล้วก็คนลัคนาพฤษภในช่วงนี้นะโอกาสดีๆมันจะเริ่มเข้ามานะทั้งนั้นที่ผ่านมานะคุณพบเจอปัญหาอุปสรรคมากมายรำคาญใจหงุดหงิดใจกับคนรอบข้างตอนนี้เริ่มสบายใจขึ้นมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะทำอะไรบางคนก็สนใจด้านเทคโนโลยีนะคะเรียนบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความทันสมัยเพื่อมาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะบางคนก็อาจจะเป็นไปได้นะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะ
หรือมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆนะเป็นการเดินทางเพื่อการทำอะไรบางอย่างนะไม่ได้หมายความว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวนะอาจจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อการเรียนการศึกษาการอบรมนะคะหรือบางคนก็อาจจะไปดูลู่ทางนะคะเพื่อจะลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมันเหมือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ฟ้าเปิดนะเหมือนเรามีความคิดที่โลดแล่นนะเรามีความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็มุ่งมั่นนะคะอยากให้ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในปีใหม่ในปีพศ2569นะคะแต่ที่จะขอเตือนนะคนลัคนาพฤษภจะมีปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรนะก็อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพหรือการที่เราอารมณ์ร้อนในการขับรถก็ได้นะคะการใช้ชีวิตนะคะเร่งรีบคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันช้าๆคุณอยากจะทำอะไรอย่างรวดเร็วก็อาจจะปราศจากความยั้งคิดทำอะไรก็รวดเร็วจนลืมนึกถึงร่างกายหรือสุขภาพของเรานะคะหรือการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะมีผลนะแต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะทำอะไรขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะหรือบางครั้งเราอาจจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนอื่นขอให้คุณนึกถึงแค่คนในครอบครัวนึกถึงคนที่เขาหวังดีกับคุณหรือคุณรักเขาก็คือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเราคนอื่นที่เขาไม่ได้มีอิทธิพลกับเราขอให้คุณอย่าไปสนใจนะในช่วงนี้ทำมันอย่างเต็มที่ในเดือนธันวาคมโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีนะคะขอให้คุณนึกถึงว่าทุกสิ่งที่คุณทำโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะมันมีสูงและคุณทำเพราะคุณมีความสุขคุณมีใจรักคุณมีความสามารถนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นผลสำเร็จนะคะสร้างความภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราทำมันจะสามารถทำให้ชีวิตของคุณนะคะประสบความสำเร็จและดูแลครอบครัวของคุณได้นะคะขอให้คุณปล่อยวางนะคะสิ่งที่มันรบกวนจิตใจคุณนะคะมองไปข้างหน้ามองถึงความสำเร็จมองถึงโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะและทำมันอย่างเต็มที่เชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณเป็นคนเก่งนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวจงมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความพยายามมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้พบเจอสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตสมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ